สวัสดีค่ะสวัสดีครับครับสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านสำหรับท่านที่รับชมอยู่นะคะวันนี้ทีม Healthcare Life Sciences Baker McKenzie กรุงเทพนะคะจะมาคุยกับท่านเรื่องเกี่ยวกับ Digital Transformation ในวงการสาธารณสุขไทยนะคะ อย่างที่เราเห็นนะคะว่าดิจิทัลเนี่ยมันมามีบทบาทกับชีวิตเราตั้งนานเลยแล้วนะคะเอ่อเพียงแต่ว่ามันมาในวงการอื่นๆเช่น FinTech ก็คือการที่เราใช้แอปพลิเคชันต่างๆถอนเงินเบิกเงินพวกนี้นะคะรีเทลก็คือใช้แอปพลิเคชันสั่งของจ่ายเงิน เสร็จแล้วก็มีโลจิสติกเดลิเวอรี่ถูกไหมคะที่พอจ่ายเงินแล้วส่งของเขาก็สามารถที่จะมาส่งบ้านเราได้ตามหมุดที่เราปักแอปพลิเคชันพวกนี้ก็คือจะเป็นความก้าวหน้าของการใช้เทคโนโลยีในบ้านเราในวงการอื่นๆส่วนในวงการสาธารณสุขเนี่ยค่ะแน่นอนว่าทุกคนจะเห็นว่ามันมาช้ากว่ามันไม่ใช่ว่ายังไม่มีนะคะมันมีอยู่แล้วนะคะเพราะทำกันอยู่ใน laboratory หรือใน research center ต่างๆกระบวนการผลิตและก็จำหน่ายยาหรือผลิตภัณฑ์ medical device ต่างๆเนี่ยมันมีเยอะแยะแล้วค่ะเขา innovation เนี่ยมันคือหัวใจของอุตสาหกรรมนี้อยู่แล้วแต่ว่าที่บอกว่าเรายังไม่ค่อยเห็นนี่คือยังไม่ค่อยเห็นในในรูปแบบของเราในฐานะเป็นคนใช้แอปพลิเคชันเหล่านั้นหรือว่าเราในฐานะคนไข้ที่ได้ใช้สิ่งเหล่านี้แต่ช่วงนี้ทีมของเราเห็นว่าค่อนข้างที่จะตื่นตาตื่นใจเนื่องจากเราเห็นแอปพลิเคชันเยอะแยะเลยนะคะที่รัฐบาลประเทศต่างๆรวมทั้งประเทศไทยเนี่ยนำมาใช้เพื่อที่จะป้องกันแล้วก็ลดการติดเชื้อหรือmake sure ว่าโรคระบาดเนี่ยมันควบคุมได้สั้นๆนิดเดียวดิฉันชื่อพีรพันธ์ตั้งสุวรรณนะคะเป็นพาร์ทเนอร์แล้วก็เป็นเฮดของ Healthcare Life Sciences ที่กรุงเทพ Baker McKenzie พริมอุทิตานนท์นะคะเป็น Regulatory Affairs Manager ของทีม Healthcare and Life Sciences ค่ะซึ่งก็วันนี้จะขอพูดเรื่องใกล้ตัวต่อจากพี่พีเมื่อสักครู่นี้ก็คือเรื่องของการใช้แอปพลิเคชันติดตามตัวบุคคลนะคะของไทยที่เรียกว่าไทยชนะถ้าท่านที่ออกไปซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าไปร้านอาหารหรือว่าไปตามสถานที่ต่างๆปัจจุบันนี้ก็คือว่าทุกคนน่ะจะต้องสแกน QR code แล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ของตัวเองเข้าไปเพื่อเป็นการเช็คอินว่าเรามาณสถานที่นี้ณเวลานี้หรือว่ากลับเวลาเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะคะซึ่งอันนี้ก็คือจะเป็นโปรแกรมการติดตามตัวของรัฐบาลกระทรวงสาธารณสุขเพื่อที่จะดูว่าเป็นการ keep track ของคนทั่วๆไปว่าคุณไปอยู่ที่ไหนณเวลาไหนเผื่อว่าในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดมีการรีพอร์ตว่ามีคนติดโควิดแล้วเขาหรือว่าติดโรคต่างๆเนี่ยแล้วเขาไปยังสถานที่ในวันและเวลาเดียวกับคุณเนี่ยก็คือก็อันนั้นก็จะเป็นข้อมูลสำคัญอย่างหนึ่งค่ะครับขอบคุณครับพี่พิมพ์จะขออนุญาตเสริมพี่พิมพ์นิดนึงนะครับแต่ว่าก่อนอื่นจะขออนุญาตแนะนำตัวเองสั้นๆผมชื่อปัญญวิทย์ปรีชพันธ์นะครับหรือเรียกชื่อเล่นว่าทาโร่ก็ได้นะครับตอนนี้ก็จะเป็น Senior Associate อยู่ในกลุ่มของ Healthcare Life Sciences วันนี้จะมาเสริมพี่พิมพ์สั้นๆนะครับเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยของเกาหลีนะครับพอดีเขาก็จะเป็นประเทศแรกๆที่ได้รับผลกระทบจากโควิดค่อนข้างหนักนะครับของเขาเนี่ยก็จะใช้เทคโนโลยีมอนิเตอร์ของเขาเนี่ยอย่างเข้มข้นซึ่งในรูปแบบหนึ่งก็จะเป็นการ make sure ว่าคนที่ติดโควิดเนี่ยมีการควอรันทีนนะครับซึ่งเขาก็จะใช้พวกเทคโนโลยีอย่างเช่น GPS ในมือถือเนี่ยแล้วก็ระบบในการรีพอร์ตอยู่เรื่อยๆเนี่ยเพื่อ make sure ว่าคนนั้นเนี่ยได้ควอรันทีนอยู่ที่บ้านจริงๆนะครับคราวนี้นอกจากนั้นเนี่ยก็จะใช้เทคโนโลยีอย่างเช่น CCTV นะครับGPS ก็ดี
เพื่อจะมอนิเตอร์ว่า movement ของคนในประเทศเขาเนี่ยไปที่ไหนบ้างซึ่งจะทำให้เขาเนี่ยรู้ได้ว่าณเวลาหนึ่งเนี่ยคนของเขาเนี่ยที่เขามอนิเตอร์อยู่เนี่ยไปที่ไหนบ้างนะครับซึ่งก็จะเป็นการมอนิเตอร์อย่างเข้มงวดโอ้ฟังดูก็ค่อนข้างเอ็กซ์ตรีมนะทาโร่ไม่รู้ว่าประเทศอื่นมีอะไรที่ทำแล้วเป็นแนวนี้ไหมหรือกลางๆครับผมอาจจะขออนุญาตเสริมทาโร่นิดนึงครับผมไมเคิลประวินจินตนากุเมศนะครับเป็น Senior Associate เหมือนกันในกลุ่ม Healthcare Life Science นะครับจริงๆอีกประเทศหนึ่งที่น่าสนใจคือประเทศเพื่อนบ้านเราสิงคโปร์ครับเขาใช้ชื่อแอปพลิเคชันว่า Trace Together นะครับชื่อก็น่ารักดีนะครับของเราไทยชนะอันนี้ Trace Together ก็ช่วยกันค้นหานะครับจริงๆแล้วของเขาเนี่ยเทคโนโลยีคือใช้เป็นบลูทูธนะครับคือดาวน์โหลดแอปมาเนี่ยแต่ละคนก็จะเปิดบลูทูธของตัวเองแล้วเวลาสมมติว่าเราเดินผ่านใครที่ใช้แอปเหมือนกันเนี่ยมันก็จะส่งสัญญาณไปเป็น anonymized data ว่าคนนี้มาอยู่ใกล้เราครับจากนั้นเนี่ยสมมติว่าเราไปเจอคนที่ติด infection ขึ้นมาเนี่ยเขาก็สามารถที่จะเอาข้อมูลนี้เนี่ยให้กับเจ้าหน้าที่รัฐแล้วก็ดึงข้อมูลกลับมานะครับแล้วก็ดูว่าคุณเคยไปอยู่ใกล้ใครบ้างนะครับก็จะสามารถติดตามจาก anonymized data ซึ่งอันนี้เนี่ยรัฐบาลสิงคโปร์เขาอ้างว่าอันนี้เขาไม่ได้ดูข้อมูลอื่นนอกจากข้อมูลที่อยู่ในมือถือครับแล้วเขาก็ไม่ได้เก็บข้อมูลไว้ก็ใช้ในการติดตามว่าคุณไปที่ไหนมายังไงอันนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ยอันนี้ก็ยังมีความกลัวอยู่ว่าจริงๆแล้วเป็นตามที่รัฐบาลอ้างจริงหรือเปล่าหรือว่ารัฐบาลจะสามารถใช้เทคโนโลยีนี้เนี่ยในการติดตามว่าประชากรไปที่ไหนบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นคอนเซิร์นหลักก็กึ่งว่าติดตามว่าไปไหนมาบ้างขณะเดียวกันก็ดูระยะห่างว่ามีการ distancing จริงหรือเปล่าใช่ไหมคะค่ะอีกประเทศหนึ่งที่น่าสนใจก็คือประเทศญี่ปุ่นนะคะประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาใช้พยายามทำเป็น Big Data ก็คือรวบรวมข้อมูลจากหลายๆแหล่งมาเพื่อที่จะมาประมวลผลอย่างเช่นว่ามีข้อมูลจากโทรศัพท์มือถือจาก GPS ติดตามตัวหรือว่าโรงเรียนปิดเทอมเนี่ยเด็กๆมักจะหรือว่าผู้คนมักจะไปรวมตัวกันอยู่ที่ไหนเป็นจำนวนมากแล้วก็เขาก็จะมีมาตรการออกมาว่ามาตรการเตือนออกมาว่าตรงนี้ต้องระวังหรือว่ามีมาตรการผ่อนปรนอะไรยังไงประมาณนี้ค่ะของญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีประเด็นพวก social bullying นะครับเนี่ยเพราะว่าเขามอนิเตอร์แล้วทำให้เรารู้ว่าเหมือนใครป่วยเป็นโรคบ้างอะไรอย่างเงี้ยว่ามันน่าจะมีประเด็นเรื่องเนี่ยการที่จะต้องชั่งระหว่างเราก็พยายามจะสู้กับโควิดนะครับในทางแต่ว่าในเวลาเดียวกันเนี่ยก็ต้องprotect ประชาชนของเราด้วยว่าคนเหล่านั้นเนี่ยถ้าจะมาดีแคลร์ตัวเองว่าเป็นคนป่วยเนี่ยก็จะต้องไม่โดนเหมือนสังคมรังเกียจนะครับซึ่งจริงๆผมว่าไอ้พวกนี้มันก็เกี่ยวข้องกับเมื่อกี้ความกลัวของสิงคโปร์เนี่ยคือเรื่องของการติดตามถูกไหมครับนี่มันก็จะมีความกลัวด้านอื่นอย่างที่ทาโร่บอกว่า social bullying ที่ติดตามมาด้วยเนี่ยไอ้ความกลัวพวกนี้มันกระทบถึงความยินยอมในการใช้ของประชากรโดยทั่วไปเขาบอกว่าแอปพวกนี้เนี่ยมันจะใช้ได้ผลจริงเนี่ยอย่างน้อย 75% ของประชากรต้องใช้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคนกลัวยิ่งกลัวก็ยิ่งไม่ใช้นะครับไอ้เครื่องมือพวกนี้มันก็จะไร้ความหมายเพราะว่ามันไม่ได้จำนวนคนที่ต้องการที่จะสามารถติดตามได้อันนี้เนี่ยก็เห็นว่าไอ้การที่อย่างญี่ปุ่นเนี่ยที่พี่พิมพูดเมื่อกี้เนี่ยมีความโปร่งใสนะครับพยายามอธิบายว่าเก็บข้อมูลอะไรบ้างนะครับเก็บนานขนาดไหนมันก็จะทำให้คนใช้มากขึ้นผมว่าอันนี้เนี่ยก็แสดงให้เห็นว่าเครื่องมือเทคโนโลยีถ้าเกิดว่าเราโปร่งใสกับผู้ใช้เนี่ยมันก็จะเกิดความยินยอมในการใช้แล้วก็เกิดประสิทธิภาพใช้มากขึ้นประเด็นนี้ก็เหมือนกับว่าเรื่องความไว้วางใจหรือ trust เนี่ยมันน่าจะสำคัญมากๆเลยนะเพราะว่าสุดท้ายถ้าเผื่อว่าคุณไม่ใช้กฎหมายบังคับให้ทุกคนใช้ทั้งหมดเนี่ยซึ่งประเทศส่วนใหญ่ก็ไม่ทำเช่นนั้นอยู่แล้วประชาชนก็ต้องยินยอมพร้อมใจความโปร่งใสก็ต้องมีรัฐบาลจะให้คน trust ได้ก็ต้องบอกว่าตัวเองมีวิธีการจัดการกับข้อมูลเมื่อไหร่คุณจะเก็บเมื่อไหร่คุณจะ archive ที่อื่นแล้วคุณเก็บแค่ไหนเพียงไรแต่สิ่งเหล่านี้มันต้องใช้เวลานะพี่ว่าเพราะว่าไม่ว่ายังไงเนี่ยช่วงนี้ก็ยังถือว่าคนที่จะให้ความร่วมมือเพราะว่าก็มีความกลัว
ว่าโรคอ่ะมันจะติดต่อมาที่ตัวเองเป็นหลักด้วย แต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าถ้าเผื่อเรามองยุคดิจิทัลแล้วก็อุตสาหกรรมยาแล้วก็การรักษาคนไข้เนี่ยในระยะยาวไปในหมายถึงสถานการณ์ปกติเนี่ยถ้าไม่มีโควิดแล้วความเชื่อถือเนี่ยในหลายด้านด้วยกันก็จะมีความหมายมากๆโดยเฉพาะยิ่งการใช้เทคโนโลยีในการรักษาทางไกลนะคะซึ่งหัวข้อนี้มีอะไรให้คุยเยอะแยะมากมายแล้วก็หวังว่าเราก็จะได้มาคุยกับทุกท่านในแง่มุมของเทคโนโลยีดิจิทัลการสาธารณสุขเป็นยังไง stakeholder คนไหนเป็นห่วงอะไรมันต้องมีนอกเหนือจาก support จากรัฐบาลแล้วก็ trust ที่มีbig data หรืออะไรต่ออะไรพวกนี้ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าจะสนุกมากค่ะซึ่งหวังว่าเราคงมีโอกาสได้มาคุยกันนะคะแสดงความคิดเห็นกันในคลิปต่อๆไปขอบคุณมากนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ครับ